รคิดว่าตัวละครสายเวทของเกมนี้ไม่สำคัญและไม่ค่อยมีตัวเก่งๆวันนี้ผมจะมาแนะนำตัวละครสายเวทที่เก่งที่สุดในหมู่สายเวทของเกมนี้เลยและทุกคนเนี่ยพยายามจะปั้นก็สามารถเอามาลงเล่นได้เป็นตัวดาเมจหลักที่แรงแบบเวอร์แล้วสกิลมันค่อนข้าง OP เลยในตัวนี้คาดการณ์ว่าจะมาต่อจากตู้ของตัวซาเกตนะครับดังนั้นในระหว่างนี้เราไปทำความรู้จักกับสกิลของน้องกันก่อนดีกว่าว่าสายเวทตัวนี้ทำไมมันถึงเก่งและ OP สำหรับเซิร์ฟเวอร์นอกมากๆเนี่ยเดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะสำหรับคุณผู้ชมที่กำลังมองหาร้านรับเติมเกมราคาถูกปลอดภัยไม่รีฟันเปิดบริการตลอด24ชั่วโมงเติมถูกเติมไวผมขอแนะนำร้านจอนชาวไร่เลยนะครับสำหรับตัวละครเกมนี้นะครับมันจะเป็นตู้เข้าประมาณว่าสายที่1นะครับก็จะเป็นสายนักเวทนะครับกาเบลใช่ปะและสายที่2นะครับก็จะเป็นสายซับวิเวียนสายที่3ที่เข้ามานะครับก็จะเป็นชิงหลงสายค้อนสายนักสู้และสายที่4นะครับที่เข้ามาเนี่ยก็จะเป็นปอมเปสายแทงนะครับนั่นเองและก็สายที่5นะครับก็เป็นตัวของสายนักยิงก็คือตัวจริงไปแล้วและก็สายที่6นะครับที่กำลังจะเข้าเนี่ยก็จะเป็นตัวสายนักฆ่านะครับที่เป็นเจ้าหญิงซาเกตนั่นเองดังนั้นนะครับตัวต่อมาก็จะวนมาที่นักเวทเหมือนเดิมและนักเวทที่คิดเลยว่าเขาน่าจะต้องเอามาเลยเนี่ยเพราะว่าตัวละครมันเล่นได้ดีที่สุดแล้วอ่ะก็คือตัวของทาร์ลอตนั่นเองนะครับตัวละครนี้สำหรับตัวละครนี้เนี่ยผมจะบอกเลยว่าในตัวละครนี้มันจะเป็นตัวละครที่โคตรเก่งเลยนะถ้าเราจะหาตัวดาเมจหลักสักตัวจริงๆเนี่ยอีฟริตนะครับสามารถแบกได้คือหวังดาเมจจากมันได้เลยโดยตรงใช่ไหมแต่ยังสายนักฆ่าอะไรแบบเนี้ยเราจะหวังให้ดาเมจมันล้นๆเหมือนตัวนักยิงอีฟริตแบบเนี้ยไม่ได้นะหรือตัวของจริงเนี่ยเราก็สามารถที่จะหวังดาเมจล้นๆของมันได้เหมือนกันนะครับคือ2ตัวเนี้ยหวังดาเมจล้นได้แต่ว่าตัวสายนักฆ่าตัวสายนักเวทอื่นๆมันจะหวังดาเมจล้นๆไม่ได้แต่ตัวของทาร์ลอตเนี่ยมันจะหวังดาเมจล้นๆได้เหมือนกันเพราะว่ามันอยู่ในเทียร์สูงในหมู่นักเวทเนี่ยนอกจากตัวกราเบียลแล้วก็จะเป็นตัวทาร์ลอตนี่ฮะที่มีภาษีและเล่นได้เก่งมากกว่าตัวกราเบียลอันนี้ผมพูดแบบไม่อวยนะครับแล้วก็พูดแบบไม่ถนอมน้ำใจเลยว่าตัวทาร์ลอตเนี่ยเก่งกว่ากราเบียลนะครับและอยู่เทียร์สูงกว่าสำหรับเซิร์ฟเวอร์นอกนั่นเองนะในเบื้องต้นสกิลของมันน่ะมันจะเป็นนักยิงก็ไม่เชิงนะครับจะเป็นนักยิงเวทก็ไม่เชิงแต่มันดันเป็นสายเวทที่มันจะเป็นสกิลแบบปั่นป่วนแบบโคตรเลยนะครับก็คือสกิลติดตัวของมันกันก่อนนะเดี๋ยวเราลองดูสกิลเบื้องต้นมันก่อนนะครับว่ามันเป็นยังไงบ้างก็หลังจากที่เราลงนะครับหรือเริ่มต่อสู้เนี่ยเราจะวางลูกบอลกลไกทั้งหมด3ลูกนะครับเพื่อเตรียมไว้ใช้งานข้างๆศัตรูที่มีพลังโจมตีสูงสุดในระหว่างการต่อสู้ทุกครั้งที่เราใช้สกิลเราจะวางลูกบอลกลไกเนี่ยอีก1ลูกนะครับเพื่อเตรียมใช้งานเมื่อพลังชีวิตมันลดลงนะครับมีการสะสมค่าความโกรธเนี่ยมีความโกรธเต็มจะเข้าสู่สถานะดุร้ายเมื่ออยู่ในสถานะดุร้ายนะครับลูกบอลกลไกทั้งหมดที่รอเปิดใช้งานจะถูกเปิดใช้งานและสถานะใช้งานจะเปิดอยู่เป็นระยะเวลา5 วินาทีลูกบอลกลไกที่เปิดใช้งานนะครับจะโจมตีหน่วยศัตรูที่อยู่ใกล้ที่สุดนะครับทุกๆ 0.5 วิต่อ1การโจมตี1ครั้งสร้างความเสียหายเวทมนต์อยู่ที่ 90% ของพลังโจมตีของเรานั่นเองนะครับก็คือสกิลนี้เนี่ยเมื่อลงไปปุ๊บนะครับมันจะมีการวางลูกบอลเนี่ยทั้งหมด3ลูกให้กับฝั่งศัตรูที่มีพลังโจมตีสูงที่สุดแล้วก็รอการเปิดใช้งานหลังจากที่มันมีการเปิดใช้งานปุ๊บอะไอ้ลูกบอลดุร้ายพวกเนี้ยมันจะโจมตีนะครับกับศัตรูที่อยู่ใกล้ที่สุดนั่นเองนะครับอย่างเช่นตัวเขามันเป็นโจมตีสูงสุดเราวางลูกบอลไว้ตรงนั้นเยอะๆใช่ไหมมันจะลุมตีก่อนเลยนะครับที่อยู่ในระยะที่ใกล้ที่สุดก่อนดังนั้นตัวดาเมจเขามันบางตัวทาร์ลอตสามารถเก็บคิวตัวดาเมจข้างหลังเขาแบบบางๆได้เลยนะครับซึ่งตัวดาเมจอะบางอยู่แล้วไอตัวทาร์ลอตเนี่ยมันก็เน้นไปที่ตัวบางๆก่อนด้วยนะครับก็ตัวที่มีพลังโจมตีสูงสุดคือตัวดาเมจแน่นอนนั่นเองคุณผู้ชมและทีเนี้ยทุกๆการเสกสกิลของมันนะครับมันก็จะมีการวางลูกบอลเพิ่มนะมันไม่ได้มีลูกบอลแค่3ลูกในเกมแต่มันสามารถเสกได้เรื่อยๆทุกๆการที่มันใช้สกิลทุกๆอย่างเนี่ย1ครั้งก็เสกขึ้นมาอีก1ลูกนะครับวางให้ทั่วมินิแมปได้เลยนั่นเองแล้วการโจมตีมันค่อนข้างถี่นะเพราะว่าถ้าให้เปรียบเทียบ 0.5 วิแล้วอ่ะ
ใน1วิเท่ากับลูกบอล1ลูกตี2อันนะครับลูกบอล1ลูกตี2ครั้งนั่นเองคุณผู้ชมดังนั้นถ้ามันมีหลายๆลูกเนี่ยบอกเลยว่าเจ็บคือให้มองสกิลหลักๆของมันแค่อย่างเงี้ยก็เป็นอะไรที่โหดมากแล้วนะครับแล้วก็สกิลตอนปลดดาวของมันนะมันก็มีการบูสต์ในส่วนของพวกตัวการเพิ่มในส่วนของระยะเวลาการโจมตีที่มีมากขึ้นกว่าเดิมด้วยดังนั้นนะครับเก่งมากนะคุณผู้ชมแต่ทีเนี้ยมันจะเก่งให้สุดเราต้องไปดูที่สกิลเสริมมันว่าสกิลเสริมมันอ่ะมันจะเสริมให้ลูกบอลเราได้เยอะขนาดไหนถ้าลูกบอลยิ่งเยอะหมายความว่าตัวมันยิ่ง OP แต่ที่แน่ๆผมได้สำรวจมาแล้วนะครับบอกเลยว่าลูกบอลเนี่ยเต็มสนามแน่นอนอย่างเช่นตัวสกิลอัลติเมทของมันนะครับจะเป็นการสร้างความเสียหายเวทมนต์เนี่ยเท่ากับ 510% ของพลังโจมตีของผู้ใช้แก่ศัตรูในพื้นที่วงกลมขนาดใหญ่ฟื้นฟูค่าพลังโกรธเนี่ยของผู้ใช้ 20% นะครับสำหรับทุกๆ1ลูกบอลกลไกที่ปรากฏบนสนามทุกๆ5ลูกบอลกลไกที่ถูกเปิดใช้งานนะครับจะลดค่าพลังงานสกิลอัลติเมทของผู้ใช้ลง1นะครับอย่างถาวรเลยนั่นเองสามารถที่จะลดลงได้ถึง2แบบถาวรเลยนะหมายความว่าตัวมันเนี่ยถ้าเอาไปเล่นกับทีมฟ้ามันจะใช้ค่าความโกรธนะครับไม่ใช่สิใช้ค่าพลังงานหรือพลังอันติเนี่ยอยู่ที่1นะครับเต็มที่เลยคือมันจะใช้แค่1พลังงานนั่นเองสำหรับสกิลอัลติเมทมันนะแล้วก็ในส่วนของสกิลแสดงความสามารถของมันนะครับระยะเวลาคูลดาวน์อยู่ที่9วิเนี่ยปล่อยลูกบอลกลไกนะครับไปยังเป้าหมายแบบสุ่มนะครับสร้างความเสียหายเวทมนต์เท่ากับ 115% ของพลังโจมตีผู้ใช้แก่ศัตรูตามเส้นทางเมื่อถึงเป้าหมายจะสร้างความเสียหายเวทมนต์เนี่ยเท่ากับ 230% ของพลังโจมตีผู้ใช้แก่ศัตรูภายในพื้นที่วงกลมขนาดกลางนะครับทุกครั้งที่ฝ่ายเราใช้สกิลอัลติเมทนะครับเราจะได้รับบัฟ Awakening 1 สแต็กการใช้สกิลนี้เนี่ยจะใช้แบบว่าสกิลนี้ตอนมี Awakening 4 สแต็กอะมันจะมีการเพิ่มประสิทธิภาพและวางลูกแก้วกลไกเพิ่มเติมอีก2ลูกก็คือให้สรุปง่ายๆเลยสำหรับเจ้าสกิลตัวเนี้ยมันจะมีการนะครับปล่อยลูกบอลกลไกเนี่ยพุ่งไปยังเป้าหมายนะครับแบบสุ่มนะในระหว่างที่มันมีการพุ่งไปจะสร้างความเสียหายอยู่ที่ 115% ในระหว่างทางของพลังโจมตีผู้ใช้ใช่ปะแล้วในลูกบอลน่ะพอมันไปสิ้นสุดอยู่ตรงไหนอ่ะเมื่อถึงเป้าหมายปุ๊บนะครับหรือสิ้นสุดตรงนั้นปุ๊บอ่ะมันจะมีการสร้างความเสียหายเวทมนต์เพิ่มเติมนะครับอีก 230% นั่นเองของพลังโจมตีเป็นวงกลมขนาดกลางนะครับใครอยู่ในระยะนั้นที่มันไปสิ้นสุดเนี่ยโดนหมดนะครับแล้วก็สกิลที่มันสามารถบูสต์สกิลนี้ให้เก่งยิ่งขึ้นได้ก็คือเมื่อเพื่อนเนี่ยใช้สกิลอัลติเมทนะครับเราจะได้รับบัฟ Awakening ใช่ไหมแล้วพอเรามีบัฟ Awakening 4 มาใช้สกิลนี้อีกทีหนึ่งอ่ะมันจะมีการเสกนะครับในส่วนของลูกแก้วเนี่ย2ลูกนะครับเพิ่มเติมเลยนั่นเองนะครับเป็นสกิลที่สามารถบูสต์ลูกแก้วได้แบบสูงมากๆแล้วก็ได้เยอะมากๆเลยนั่นเองเนาะเนี่ย9 วิเองนะครับลูกแก้วมาเต็มเลยไม่ต้องกลัวมันมาเยอะตั้งแต่ช่วงต้นเลยนะไม่ถึง30 วินะครับลูกแก้วนี่บอกได้เลยว่าแทบจะเต็มมินิแมปนะคุณผู้ชมแล้วก็ในส่วนของสกิลทักษะลับของมันนะครับก็จะเป็นการลดระยะเวลาคูลดาวน์ของสกิลอัลติเมทเนี่ยลง 4.5 วินาทีนะครับสำหรับวิญญาณพันธมิตรแบบสุ่มนะครับที่ไม่ใช่ตัวเราเองก็คือว่าสกิลนี้เนี่ยมันจะปรากฏทุกๆ15 วิใช่ไหมก็คือว่าลดในส่วนของค่าสกิลคูลดาวน์นะครับที่เป็นอัลติเมทของตัวใดตัวหนึ่งในทีมเราอ่ะก็ทำให้ใช้สกิลอันติกันเนี่ยได้แบบว่าบ่อยๆนั่นเองเพราะว่าตัวของทารลอตเนี่ยมันต้องให้เพื่อนใช้สกิลอันติด้วยแล้วตัวมันเองจะได้รับบัฟอวิเคนนิ่งเอามาบูสต์สกิลตั้งต้นมันได้นะครับให้เสกลูกแก้วได้เยอะนั่นเองนะคุณผู้ชมส่วนสกิลสุดท้ายของตัวทารลอตนะครับจะเป็นการมอบโล่ป้องกันเท่ากับพลังโจมตี 330% ของพลังโจมตีผู้ใช้ให้แก่พันธมิตรนะครับ1คนที่มีความโกรธสูงไม่รวมตัวผู้ใช้นะครับและมอบโอกาสโจมตีคริติคอลเนี่ยให้แก่พันธมิตรนั้นนะครับโล่จะคงอยู่เป็นระยะเวลา8 วิและฟื้นฟูค่าความโกรธของผู้ใช้จะเพิ่มขึ้น 14% ขณะที่ยังมีโล่ตัวนี้คงอยู่นั่นเองนะครับก็เป็นตัวช่วยยื้อทีมได้เป็นอย่างดีนะครับช่วยแบบชีวิตเพื่อนได้เป็นอย่างดีเนาะแล้วเราลองดูที่ตัวละครอันดับ1ของเซิร์ฟเวอร์นอกนะครับที่ตอนนี้
ตัวดาเมจหลักเขานี่ครับก็จะมีตัว e f r i s ใช่ไหมพลังอยู่ที่15ล้านและตัวดาเมจแบบว่าเป็นทีมที่2ทีมที่3ของเขาอ่ะก็จะเป็นตัวทารอตนะครับที่บอกเลยว่าเก่งแบบโคตรๆนะคือมันสามารถแบกได้ทีมหนึ่งไงสมมุติว่าถ้าผมมองในอนาคตผมอยากได้ไหมอยากได้มากๆคือในส่วนของทีมแรกผมก็จะเป็น e f r i s ใช่ไหมที่เป็นทีมน้ำและทีมที่2ผมก็จะเป็นทีมเคลียวนะครับซึ่งอาจจะใช้ตัวของทารอตนี่แหละเป็นตัวแบกเลยทีมหนึ่ง และก็ตัวที่3หรือทีมที่3ผมอ่ะก็จะเป็นตัวจริงนะครับเอาไปเล่นกับทีมกระดูกได้นั่นเองนะครับทีนี้แหละทั้ง3ทีมผมมีตัวดาเมจหลักที่แบบว่าแบกได้ทั้งทีมแล้วมันก็ทำให้3ทีมเรานั้นเล่นง่ายสบายที่สุดนั่นเองก็สำหรับคลิปนี้คงไม่มีอะไรไปมากกว่านี้แล้วก็คงจะต้องขอตัวลาคุณผู้ชมไปก่อนแล้วสวัสดีครับ